บรรยากาศตอนเย็นค่ะทุกคนหลังบ้านจ้ะหลังบ้านยายหน่อยหลังคอกไก่จ้ะทุกคนบักพีกผักต่างๆเริ่มใบเหลืองแล้วจ้ะเริ่มทยอยทำความสะอาดแล้วจ้าเริ่มแล้วค่ะเหลืองหมดแล้วค่ะมื้อนี้เก็บบักเขือจ้ะทุกคนประมาณนี้ค่ะตอนแรงงามๆจ้ะทุกคนพระอาทิตย์กำลังสิตกดินจ้างามบ่ค่ะทุกคนสวยมากจ้า